นี่นะคะก็จะเป็นสนามฝึกซ้อมบีบีกันตอนนี้ก็ยังไม่มีคนเล่นนะคะเด็กก็เล่นรอบๆบริเวณก็จะเป็นแบบนี้นะคะ มีที่ซุ่มยิงป้อมต่างๆนะคะ ก็ยังตอนนี้ยังไม่ค่อยมีคนมาเล่น ยังไม่มีคนมาเล่นนะคะ ก็ต้องรอไปก่อน ตอนนี้ก็เวลาประมาณ11 โมงนะคะยังไม่มีคนมาเล่นเพราะร้านก็เพิ่งเปิด10 โมงผ่านมา1 ชั่วโมงแล้วยังไม่มีคนเข้ามาเป็นสนามเดอะวันบีบีกันนะคะพี่คิวอาจจะมาช่วงบ่าย 2นั่นแหละน่าจะไปทำงานก่อนเดี๋ยวเราพาเดินกลับกันเลยนะคะก็จะมาสำรวจสนามแข่งก่อนลงจริงนี่นะคะก็สิมีคนมาอยู่ในรถวะคนบ้านะคะคนบ้าโป้งโป้งโป้งไอ้นั่นสบายว่าไอ้นั่นนั่นจะรีวิวเนาะว่าจริงทะลุอันนี้ไหมไม่ทะลุหรอกน้องพูดจริงไหมอ๋อไม่หรอกทะลุอยู่ไม่น่าจะไอ้ล้อนี้น่าจะไม่ทะลุหรอกล้อนี้มันหนาลูกแต่ไอ้ล้อรถยนต์เล็กเนี่ยทะลุอุ้ยปวดแขนลงทุนมากครับรถพิกอัพมาผมทราบครับอันนี้จะเป็นอะไรคะคุณโอมคะเข้าไปได้ไหมเคยเข้าได้เว้ยกระสุนเพียบเปิดฝายิงเปิดฝายิงเข้ามาดักถ้าทำไงออกไม่ได้ตายด้วยกันตายด้วยกันโน่มันมีรูให้ยิงอยู่ไหมถ้าไม่จ่อดูเลยดูหายใจอ๋อถ้าสมมติมาเป็นจับตัวเราเนี่ยใครออกมาตายแบบดูเน็ตอย่างเดียวมาดูดิเปิดหน่อยแฮ่ออกมาแล้วนะคะมันออกได้2 ประตูให้นะโอมถ้าจอดตรงนี้เราเปิดประตูอัดเลยเปล่าก็ไม่ให้โอ้จะพื้นอีกละมันก็จะมีที่ซุ่มยิงเยอะแยะเลยนะคะไปถามราคาเนาะครับเก็บกวาดอยู่ไงเพียวเขาเก็บกวาดเตรียมพื้นที่อยู่ไงอย่าเพิ่งไปรบกวนเขามากถ้าเขาไม่ว่างได้ปืนมาถ่ายวิดีโอรู้แล้วอาคารก็จะใหญ่แบบนี้แล้วนะคะลองเอามายิงดีนะอันนี้ก็จะเป็นที่ฝึกยิงนะคะก็จะมีหลายแบบจบแล้วค่ะบ๊ายบาย